วันนี้ก็จะเป็นรีวิวหลังทำตา2ชั้นที่1เดือนเป็นเวอร์ชั่นที่3นะครับคนไข้มักจะส่งรีวิวมาในช่วง1เดือนเนี่ยเยอะนะครับเรามาดูกันเลยครับว่าเคสแรกในวันนี้มี4เคสเหมือนกันนะครับเคสแรกในวันนี้เนี่ยจะมีเคสทั้งชั้นตาที่สูงแล้วก็ธรรมชาตินะครับเคสแรกจะเป็นชั้นตาที่สูงนิดนึงนะครับเมื่อเทียบกับช่องตากับคิ้วแล้วนะฮะจะว่าชั้นตาอย่างนี้ประมาณสัก8มิลด้วยกันนี่ประมาณสัก8มิลนะครับก็ให้ดูว่าที่ประมาณ1เดือนก็จะได้ประมาณนี้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยอาจจะคงดูบวมอยู่บ้างเล็กน้อยนะครับตรงหางตาอาจจะยังมีเหลือรอยกรีดเก็บหนังตาบ้างนะครับตัวรอยเนี่ยเราใช้ยาทาลบรอยแผลเป็นอย่างเช่นพวกสกาเจลและไม่โดนแสงแดดรอยจะค่อยๆจางลงนะครับจนสุดท้ายแล้วแทบจะมองไม่เห็นละนะครับเคสที่2เนี่ยจะเป็นเคสที่เห็นชั้นตานะฮะจริงๆคนไข้เคสนี้เนี่ยจะเป็นช่องตากับคิ้วที่ไม่ได้กว้างมากนะครับแล้วก็ชั้นตาเนี่ยทำชั้นตาที่ไม่ได้สูงมากนะครับเดี๋ยวเพราะถ้าหากว่าการถ่ายรูปก็มีผลนะฮะอย่างเช่นถ้าเราถ่ายรูปรีวิวเนี่ยตอนที่เราเหมือนกับเราจิกตาลงมานิดนึงแล้วเรามองขึ้นบนเนี่ยชั้นตาจะดูเล็กลงมาอีกนะครับแล้วจะสังเกตว่าเคสนี้กับเคสแรกเนี่ยที่ระยะเวลาหลังทำที่1เดือนเหมือนกันเลยนะครับแต่ว่าเคสนี้เนี่ยดูชั้นตาแล้วดูแล้วค่อนข้างจะเล็กกว่าพอสมควรนะครับแต่ว่าก็อาจจะเป็นเรื่องของการใช้ชั้นตาที่ไม่สูงมากตั้งแต่ช่วงแรกนะครับเคสที่3เคสนี้จะใกล้เคียงกันเลยก็คือว่าเป็นเคสที่ชั้นตาเล็กนะครับอันนี้เป็นชั้นตาสายเกาหลีเลยคือชั้นตาที่ไม่ได้สูงมากประมาณโดยส่วนใหญ่ประมาณสัก6มิลประมาณนี้นะครับตัวเลขนี้อาจจะบวกลบนิดหน่อยตามช่องว่างระหว่างช่องตากับคิ้วด้วยนะครับแล้วก็จะเป็นเคสที่เราเปิดหัวตาด้วยนะครับเปิดหัวตาแล้วก็ยกหางหงขึ้นมานะครับการกรีดยกหางก็ช่วยทำให้มันไม่ตกมาเร็วขึ้นนะครับส่วนเคสสุดท้ายในวันนี้นะครับจะเป็นเคสที่ทำชั้นตาเหมือนกับเคสแรกเลยก็คือว่าจะดูสูงนิดนึงนะครับแล้วก็จริงๆแล้วเคสนี้อาจจะยังดูบวมอยู่บ้างเล็กน้อยนะครับก็จะมีการเปิดหัวตานะครับจะสังเกตว่าเคสนี้เปิดหัวตาที่ชัดเลยนะครับแล้วก็ไล่เป็นเย็บ3จุดเข้าไป1จุด2จุด3จุดแล้วก็ด้านหางตาแล้วก็ยกขึ้นนะครับทั้งวันนี้มี4เคสนะครับก็จะเป็นรวมรีวิวให้ดูเห็นความแตกต่างกันในแต่ละเคสบางคนบอกทำไมของเขาเนี่ยทำมาแล้วผ่านไปประมาณสัก2อาทิตย์ยังดูบวมอยู่เลยนะครับเพราะฉะนั้นแต่ละคนเนี่ยจะมีความแตกต่างกันในแต่ละบุคคลนะครับขึ้นอยู่กับหลายอย่างปัจจัยของการประคบเย็นปัจจัยของความบวมช่วงแรกหลังทำนะครับหรือว่าบางคนประคบน้อยหรือประคบเยอะนะครับประคบน้อยบางทีอาจจะบวมได้เยอะหน่อยแต่สุดท้ายแล้วไม่ต้องกังวลใดๆเพราะว่าเมื่อยุบเข้าที่แล้วประมาณ3เดือนเนี่ยเมื่อยุบปุ๊บทุกคนก็จะมาถึงจุดที่เราเข้าไปเซตที่เราเข้าไปกรีดแล้วก็ที่เรากดชั้นตาให้ดูก่อนท